สวัสดีครับวันนี้เนี่ยแบงก์ก็จะมาพูดในเรื่องของตัว Spotlight กันบ้างแล้วนะครับจากที่แบงก์ได้เกริ่นเอาไว้ในคลิปแรกๆเลยว่าตัว Spotlight ของเราเนี่ยมันเป็นไฮไลท์พิเศษนะครับของตัวเครื่อง MacBook เอาไว้ยังไงบ้างนะครับแล้วมันก็สามารถทำอะไรได้บ้างเดี๋ยววันนี้แบงก์จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับโดยเริ่มต้นเลยนะครับเราเนี่ยก็กดไปที่ตัวแว่นขยายนะครับที่อยู่ตรงเมนูบาร์เลยนะครับก็จะเป็นการเข้าถึงตัว Spotlight Search ของเรานะครับโดย Spotlight Search ของเราเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับหลักๆแล้วเนี่ยก็เอาไว้ใช้สำหรับการ Search ค้นหาข้อมูลต่างๆนะครับแต่มันจะไม่ใช่ในส่วนของการ Search ค้นหาข้อมูลธรรมดานะครับเดี๋ยวอย่างเช่นแบงค์จะสาธิตให้ดูเลยอย่างเช่นแบงค์พิมพ์คำว่า Apple นะครับทีนี้เนี่ยมันก็จะทำการดึงข้อมูลต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับคำว่า Apple เนี่ยขึ้นมาแสดงให้เราเห็นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเว็บไซต์นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวแอปพลิเคชันนะครับหรือจะเป็นการเซตติ้งต่างๆตรงนี้เนี่ยมันจะแบ่งข้อมูลออกมาเป็นหมวดๆให้เราเลยนะครับเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นรูปภาพก็ดีด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว knowledge ต่างๆตรงนี้ก็สามารถดูได้ทั้งหมดเลยที่เกี่ยวกับ Apple นะครับหรือผมอยากจะเสิร์ชค้นหารูปภาพต่างๆอย่างเช่นผมอยากจะเสิร์ชรูปภาพที่เป็นรูปภาพดอกไม้แล้วกันนะครับมันก็จะมีขึ้นมาเลยนะครับว่าตัวดอกไม้ของเราเนี่ยมันมีเว็บไซต์อะไรที่เกี่ยวกับคำว่าดอกไม้บ้างนะครับหรือถ้าหากว่าเราอยากจะเสิร์ชหารูปภาพนะครับSpotlight Search เนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยถ้าหากว่าผมอยากจะค้นหานะครับรูปภาพที่เกี่ยวกับตัวดอกกุหลาบนะครับผมก็แค่พิมพ์ไปเลยนะครับคำว่าดอกกุหลาบนะครับกด Enter มาก็จะมีตัวเว็บ Image มาให้ผมเลยทันทีนะครับก็คือถ้าหากว่าผมชอบรูปไหนเนี่ยผมก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับแบบนี้โดยที่ผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องเข้าไปในส่วนของตัวเบราว์เซอร์นะครับเพื่อทำการค้นหาข้อมูลนะครับหรือค้นหาเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับดอกกุหลาบแบบนี้เลยนะครับผมแค่ทำการกด Spotlight Search แล้วก็เสิร์ชเข้ามาก็สามารถเข้าถึงตัวรูปภาพได้เลยทันทีแบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีทริคเล็กๆน้อยๆที่แบงค์อยากจะแชร์นิดนึงนะครับในเรื่องของการทำงานนะครับโดยถ้าหากว่าเราเจอรูปภาพแล้วเนี่ยที่เราชอบแล้วเนาะเราก็แค่ทำการกดคลิกค้างที่รูปภาพนะครับแล้วก็ลากมายังตัวเดสก์ท็อปของเราได้เลยรูปภาพเนี่ยก็จะทำการเซฟนะครับลงมายังตัวเดสก์ท็อปของเราเลยแบบนี้นั่นเองนะครับก็จะทำให้ง่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยลดขั้นตอนในการค้นหาข้อมูลได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับตัว Spotlight Search ทำอะไรได้อีกบ้างนะครับ Spotlight Search ยังเป็นเสมือนเครื่องคิดเลขให้เราได้ด้วยเช่นเดียวกันถ้าหากว่าเราอยากจะคำนวณนะครับในส่วนของตัวเลขนะครับถ้าหากว่าใครเป็นนักบัญชีก็ได้นะครับอย่างเช่นผมอาจจะคำนวณว่า250นะครับคูณ34นะครับมันก็จะแสดงขึ้นมาให้เลยนะครับว่าผลลัพธ์ของตัวเลขที่ผมคิดเอาไว้เมื่อกี้เนี่ยเป็นผลลัพธ์อะไรบ้างนะครับแล้วก็เรายังสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็คือข้างล่างเนี่ยมันจะมีเป็นรูปเหมือนตัวเครื่องคิดเลขเนาะเราสามารถที่จะกดคลิกนะครับเข้าไปนะครับเพื่อเข้าถึงตัวเครื่องคิดเลขแล้วก็ทำการคิดเลขเพิ่มเติมไปได้อีกนั่นเองนะครับถ้าหากว่าใครอยากจะคิดเลขอื่นๆเพิ่มเติมตรงนี้ก็สามารถใช้ตัวแอป Calculator ตัวนี้ได้เลยนะครับก็จะเป็นการเข้าถึงแอปได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นเองโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเปิดแอปเลยนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งทริคที่แบงค์อยากจะแชร์ไว้ให้นะครับสำหรับการใช้งานตัว Spotlight โดยถ้าหากว่าใครเนี่ยที่เป็นสายกีฬานะครับชอบที่จะติดตามผลกีฬาต่างๆตรงนี้เราก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราอยากจะเช็คผลฟุตบอลนะครับสักสักทีมหนึ่งอย่างนี้แล้วกันนะครับเราอาจจะเสิร์ชคำว่า Premier League เป็น English Premier League นะเราก็กดเข้าไปเลยตัว Spotlight Search เนี่ยมันก็จะทำงานนะครับร่วมกับทางตัว English Premier League ด้วยนะครับทำเป็นหน้าต่างนะครับในการที่เราเนี่ยสามารถที่จะดูนะครับผลตารางคะแนนของตัวทีมต่างๆตรงนี้ได้เลยทันทีนะครับรวมไปจนถึงเกมต่างๆด้วยที่จะมีเตะนะครับในส่วนของตัวพรีเมียร์ลีกตัวนี้นะครับก็จะดูได้ว่ามีทีมไหนบ้างที่เตะวันไหนบ้างระยะเวลาไหนบ้างนั่นเองนะครับก็ทำให้เราเนี่ยสามารถมาเสิร์ชหาข้อมูลได้นะครับรวมไปจนถึงมันยังดึงข้อมูลที่เป็นข่าวสารต่างๆที่เกี่ยวกับตัว English Premier League เอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็มีข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมอีกเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นตัวไฮไลท์โซเชียลมีเดียก็มีนะครับในส่วนของการดึงข้อมูลที่เกี่ยวกับ English Premier League มาก็จะเป็นตัว Instagram เป็น Account Twitter หรือ Facebook นั่นเองนะครับรวมไปจนถึงตัวรูปภาพต่างๆก็ดึงมาไว้ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับตัว Spotlight Search เนี่ยก็ยังทำนะครับในส่วนของการ Search หาข้อมูลเนี่ยได้อีกหลากหลายรูปแบบเลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็
อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปศึกษากันดูว่า Spotlight Search เนี่ยทำอะไรได้บ้างตรงนี้เนี่ยแบงก์ก็ลองสาธิตให้เพื่อนๆได้ลองเห็นภาพกันดูเนาะวันนี้เนี่ยยังไงก็จบในส่วนของการแนะนำการใช้งานตัว Spotlight Search กันแล้วนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้รับประโยชน์นะครับแล้วก็ลองเอาไปใช้งานกันดูนะครับยังไงวันนี้แบงก์ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ